เอามาพบกับช่วงคุกกี้ทีนี้เราจะมาทำไข่ระเบิดกันมาดูไข่ระเบิดนะคะให้อยู่พอดีอันนี้เรากินเกลียงไป1 จานแล้วนะพอดีว่ายังไม่ได้ถ่ายก็เลยกินโอ้น้ำมันเดือดมากเข้าไปดูใกล้ๆนี่ร้อนทำให้เป็นตัวอย่างใส่ไข่อุ้ยน่ากินอ่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆเดี๋ยวซูมให้ดูแต่ว้าน่ากินถ้าทำเนี่ยแล้วก็รอใส่น้ำมันแล้วก็ใส่อันนี้ใช่ไหมน้ำมันเลยวะน้ำมันทั่วหมดเลยร้อนเดี๋ยวนี่ถ้าคุณอยากทำแตกno เอาแตกเลยแล้วก็ได้ถ้าทำแตกนะเดี๋ยวดูไข่ระเบิดวันนี้คุณกายไม่อยู่ไข่เริ่มระเบิดแล้วนะคะระเบิดต้องรีบหนีเลยนะคะ บ้าเหรออาหารอะไรใครจะไปตั้งระเบิด3 2 1ตุ้มใส่กุ้งไปด้วยนี่กุ้งระเบิดนะคะคือไข่ค่ะไม่ใช่กุ้งอย่าไปดูมันเลยอย่าดูคนหรืออย่าดูตู้เย็นกันแน่ตู้เย็นเศษของโอวัลตินเข้าไปที่เศษช่องของดีคุณต้องใส่นมช็อกโกแลตนี่นมช็อกโกแลตนี่ไม่น่าเชื่อพักไว้ก่อนนมช็อกโกแลตที่จริงใช้นมจืดก็ได้ใช่ไหมคะใส่นมจืดก็ได้แต่ว่าเราใช้นมช็อกโกแลตนี่ก็เนี่ยเป็นฟองค่ะดูทำไมเป็นฟองแบบนี้น่าจะน้ำมันเยอะน่าจะใช่ฟ ฟ อ อง เยอะมาก ฮัลโหลเรามาดูกัน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันข้างหน้านู่นนี่หน้าไหนเนี่ยบ้านนี่ไม่น่าดูสตูของเราอีก1 ที่สตูดิโอของเราเยอะมากใส่นมไปแล้วใช่ไหมยังดูเนี่ยถ้าใส่แล้วมันจะเหลืออยู่นี่เหรอมึงทำอะไรได้แล้วตอนแรกเราก็ทำอย่างนี้นะคะไข่มันแตกเองค่ะไข่แตกไข่แตกค่ะไข่แตกอย่าคิดลึกขนาดนั้นฉันได้กินเลยค่ะคุณนั่นแหละค่ะใครคิดกันแน่ไข่แตกนะคะไข่แตกเก็บก่อนค่ะแล้วค่อยล้างพริกเกียรล้างเป็นน้ำพริกอะไรก็ได้แต่ให้ดูนี่พริกอะไรวะพริกละวะแกงเผ็ดใช่ไหมน่าจะใช่นะแมงวันคุณฝ้ายทำอาหารไม่เป็นค่ะขนาดไข่ฉันยังไม่ค่ะไม่ทำไมมันเป็นฟองฟองมันเหมือนอะไรวะน้ำโคกเหมือนน้ำโคกกับฟองเนี่ยเหมือนน้ำโคกมากเลยเดี๋ยวดูนะอย่าคิดนะคะเนี่ยโอ้ยเหมือนกาแฟอ่ะเนี่ยเหมือนมากเลยเหมือนกาแฟแล้วก็ทำเป็นรูปหัวใจซะแล้วให้คุณกายกับคุณดายกินไม่เค็มถึงป่าช้าเลยจะเทน้ำมันก่อนกาแฟค่ะไม่เอาค่ะกลัวเป็นเบาหวานแกคิดว่ามันจะกินเหรออย่าใช้น้ำมันเก่านะคะเก่าแล้วมันกินไม่ได้ไม่ใช่มันเก่ากินได้ไงสักพอประมาณคุณฝ้ายช่วยเอาน้ำออกมาด้วยน้ำเอาน้ำให้ตื่นน้ำให้ไข่แตกไข่แตกอุ้ยยาไข่แตก
ไข่แตก รายการขอปิดแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดไว้ เลยไม่เหมือนแตกเลย ไข่แตก ไข่แตกไม่ใช่ไข่แตกนะน้ำพริกแตกค่ะ แต่ซาจีไข่แตก อย่าเข้าไปใกล้นะคะน้ำมัน น้ำมันเป็นฟองหมดแล้วค่ะ ฉันว่านะ มันไม่ใช่รายการแล้วว่ามันซวยแล้วตอนเนี้ยเนี่ยอันนี้ค่ะนะ วางค่ะคุณ คุณจะยืนถือไปตลอดชีวิตเลยนะ มือกูบวมเลย นี่ไม่ใช่ครัวเถื่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง คนเถื่อนมันต้องกำขวากกำขวากนี่มายองเนสกู ใส่แอปเปิลด้วยนี่คุณแกะนมเลยนะคะ เราไม่ต้องใช้กรรไกรค่ะเขี่ยว อันนี้ครัวธรรมดานะคะ ไม่ใช่ครัวเถื่อน อย่าเอาไปลอกน้ำแดงนะคะเดี๋ยวกินไม่ได้ กินได้เว้ย ใส่นมอะไรก็ได้ตามใจยก เอา เป็นนมหวานนะคะ เอาน้ำผลไม้ โอ้โหดูน่ากินมากเลยพอดม ดมๆเดี๋ยวเราจะชิมด้วย มันน่าจะแปลงเหมือนเมื่อกี้นะคะคุณ เมื่อกี้น่าจะดีกว่าไหม อันนี้มันดูสี แบ แบบ บ ใส่น้ำตาลทีหลังเนี่ย อันนี้ดูสีแบบไม่แน่ใจกินไม่ได้ไงไม่รู้เว้ย โอ้ยแต่มันจะมันเป็นอย่างนี้อ๋อเหรอเลย เลย แต่กล้วยหั่นไปได้ยังดีเลยเว้ย เออ อุ้ยไปทอดกล้วยเสร็จ ทอดสิ มึงทำได้อย่างเดียวเลยถอดปุ๋ย อุ้ยทำไปนะทำที่แบบ ไม่ต้อง อยากลองกินดู ฉันไม่เชื่อใจในฝีมือของคุณ โอ้ยก็เคยนะก็เคยทอดนะ มึงเคยทอดมึงไม่ทำมันเลย กูอะเคยทอดแต่ว่า ไม่ มันไม่นะ มึง กล้า แกะ เปิดแก๊ส มึงแกะเปลือกก่อน หอมนะกล้วยค่ะกล้วยหลอกเปลือก ฮะ อะไรนะ กล้วยหลอกเปลือก เราลืมใส่น้ำค่ะ กันเลยว่าทำไม ก็งง กล้วย ว่า หลอก ทำไม เปลือ มั ก นไม่ ค่ะกล้วยหลอกเปลือก เอ้ยยังไงกล้วยหลอกบวกแล้วก็เปลือก เอาวางด้านล่างนี่ก็ได้อะ ไปทา ไม่ น ง้อหรอก น้ำเซเว่นครับ เดี๋ยวเราจะไป เลเว่น คุณบ้าเกินไปหรือเปล่า นี่นะคะเอาใส่นี่อีก เดี๋ยวไม่ใช่ลืมสูตรเอาดอกติ๊บซุกี้ไปใส่นะคะเนี่ยแหวก อ่ะคุณฝ้ายกินซะ โอ้ยไม่กินค่ะโอ้ย เก็บค่ะ เก็บ มึงอะเตะ เดี๋ยวเป็นเบาหวานกลายเป็นเดี๋ยวเป็นเบาเผ็ดค่ะ มึงอะเก็บมึงเตะได้แล้ว แล้วก็ใส่น้ำตาล เดี๋ยวขอทอด น้ำตาลดูกรอบมันดี อุ้ยทอดกล้วยชุบไข่ อุ๊ยอีบ้า กล้วยไข่ โอ้ยพอแล้วแค่อย่างเดียวมึงก็ไม่รอดแล้ว มาขายอีก อยากทำอ่ะ ไปทำสตูบ้านกายนี่ โนอ่ะ นี่น้ำตาลใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่ไม่เยอะมึงใส่กี่จ้อนแล้วเด้อ รู้แต่มันง่อยเดียวแต่มันลำมันว้า 2 ช้อน 2 ช้อนเต็มนะคะไม่ใช่2 ช้อน ทางชั้นแมนแต่ว่ามันใส่แค่นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเชื่อ 2 ช้อนโต๊ะ มันไม่ ช้อน ใช่ โต๊ะ เค้กเลย เงียบเลยตอนเดือด 2 ช้อน เอา โต๊ะ กล้วยหั่นเข้าไป เงียบ เอ้ยเลย ต่อไปใส่ไข่ที่พักไว้ ไข่ค่ะไข่ ไข่ไข่ไข่ ไข่ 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 เฮ้ย นี่ตอนแรกเราไม่ได้ใส่อย่างนี้นะคะ เออ เราลาดเลยค่ะทีเริ่มได้ โป แล้ เต ว โตโปเตโตบานาน่า บา เอาไปเอาไปเอาไป โปเตโตบานาน่า ว้าวไปไหนแล้วเวเสร็จแล้ว โชว์คุณโชว์โปเตโต้เดี๋ยวฉันโชว์บานาน่า นี่ฉันเสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้วบานาน่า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  ใส่ โป ถ้วย เตโตโปเตโตบานาน่าโปเตโตบานาน่า รู้สึกว่าลืมใส่เลยไปบางอย่างแต่ไม่เป็นไรอะ เออ เดี๋ยวฉันขอทอดมาเดี๋ยวหน้านะคะ บานา เอา น่า แต่เล็กแป๊บมา จะเล็บแป๊บ
ชั้นแรกอย่างนี้นะคะกระเล็บเปียก บ้านกูก็เรียกมันมิวบ้านมาเรียกกันแหลบแบบนะคะ เดี๋ยวเราไว้สักพักแล้วเรามาทำไปทอดเอ้ยประนา โอเคได้แล้วค่ะ โปเตโต้ โอ้ย โปเตโต้ไอ้บ้านนั่นน่ะโปเตโต้บ้านนั่นน่ะเหนื่อยอ่ะ เหนื่อย โอ้ยอย่าตามมาสิ ขอตัดไปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยถ่ายแต่ง